พวกคุณคงหัวร้อนกันใช่ไหมครับถ้าหากกำลังเชียร์ทีมที่รักหรือนักกีฬาคนโปรดแล้วรู้สึกว่าโดนโกงความยุติธรรมกับการแข่งขันกีฬาเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ซึ่งวงการกีฬาก็ถูกท้าทายเรื่องพวกนี้อยู่เสมอโดยล่าสุดก็มีประเด็นใหญ่ให้เราได้ถกเถียงกันอีกครั้งย้อนกลับไปปีคศ1896การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกยุคใหม่ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซเนื่องจากเป้าหมายของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ต้องการดึงดูดเหล่าสุดยอดนักกีฬาชายแท้มาแข่งขันให้ได้มากที่สุดเหมือนกับในโอลิมปิกยุคโบราณทำให้ผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันเรื่องแถลงการปฏิเสธไม่ให้พวกเธอเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกก็ดันไปเข้าหูนักวิ่งมาราธอนหญิงที่ชื่อว่า Stamata Revithi เธอจึงอยากโชว์ความแข็งแกร่งให้เห็นว่าจริงๆแล้วผู้หญิงก็เล่นกีฬาได้ดีไม่แพ้ผู้ชายหลังจากที่การแข่งขันจบไปแล้ว1วันสิ่งที่เธอทำก็คือเธอลงวิ่งในเส้นทางเดียวกันที่ใช้ในการแข่งขันมาราธอนซึ่งเธอสามารถวิ่งไปจนถึงจุดสุดท้ายภายในเวลาประมาณ5ชั่วโมง30นาทีโดยที่มีพยานลงชื่อและยืนยันเวลาวิ่งของเธอแต่น่าเสียดายครับเพราะเธอวิ่งไปไม่ถึงเส้นชัยเนื่องจากผู้จัดโอลิมปิกไม่อนุญาตให้เธอวิ่งเข้าสนามพานาธิเนโกสเตเดียมซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของเส้นชัยการวิ่งของเธอได้สร้างแรงกระเพื่อมขึ้นทำให้ในโอลิมปิกปี 1900 ผู้หญิงก็มีการอนุญาตให้เข้าร่วมได้มาถึงตรงนี้เนี่ยพวกคุณคงสงสัยว่ามันเกี่ยวกับการโกงหรือความยุติธรรมตรงไหนแม้ในปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันกีฬาของเพศหญิงจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ล่าสุดเรื่องเพศก็ได้กลับมาเป็นประเด็นใหญ่ในวงการกีฬาอีกครั้งนั่นก็คือกลุ่มคนข้ามเพศที่มักโดนตั้งคำถามอยู่เสมอเมื่อต้องลงแข่งร่วมกับนักกีฬาหญิงตามเพศกำเนิดว่ามันยุติธรรมไหมถ้าคนที่เคยมีร่างกายที่ผ่านความเป็นชายมาแล้วต้องมาลงแข่งร่วมกับผู้หญิงยากชัวร์ครับเรื่องนี้ในยุคแรกเนี่ยการแบ่งแยกเพศก็ง่ายๆครับแบ่งตามสูติบัตรระบุว่าเป็นชายก็แข่งกับผู้ชายสูติบัตรระบุว่าเป็นหญิงก็แข่งกับผู้หญิงแต่โลกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันดันมีนักกีฬาบางส่วนที่ดูยังไงก็เหมือนผู้ชายแต่สูติบัตรดันระบุว่าเป็นผู้หญิงซะงั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยเป็นอินเตอร์เซ็กซ์หรือคนสองเพศในร่างเดียวตอนที่พวกเขาเกิดมาเนี่ยอาจจะมีความกำกวมของลักษณะอวัยวะเพศหมออาจจะดูว่าไปทางเพศหญิงมากกว่าก็เลยระบุในสูติบัตรว่าเป็นเพศหญิงแต่พอโตขึ้นร่างกายดันผลิตฮอร์โมนเพศชายมากกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีรูปร่างเหมือนกับผู้ชายเมื่อเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยก็ทำให้สหพันธ์กีฬาทั่วโลกต้องมานั่งหาวิธีการแบ่งแยกเพศกันใหม่จนเกิดเป็นวิธีแก้ผ้าโชว์หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า physical examination แบบ nude paradeวิธีการก็คือให้นักกีฬาแก้ผ้าโชว์แล้วก็ตรวจดูอวัยวะตามจุดต่างๆว่าตรงกับเพศหรือเปล่าเมื่อวิธีนี้เผยแพร่ออกไปเดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับโดนด่าฉับเพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบจัดๆไปเลยอยากเห็นหน้าตัวต้นเรื่องเหมือนกันนะครับทีนี้พอโดนด่าหนักๆเนี่ยเราสหพันธ์กีฬาก็ต้องมานั่งหาวิธีการแบ่งแยกเพศกันใหม่หาไปหามาในปี 1966 ก็ได้ค้นพบวิธีใหม่นั่นก็คือวิธีการตรวจโครโมโซมเพศจากที่เราเรียนกันมาในห้องเรียนเนี่ย XX ก็คือผู้หญิงส่วน XY ก็คือผู้ชายด้วยวิธีนี้เนี่ยเราก็สามารถรู้เพศโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแก้ผ้าให้ใครดูอีกต่อไปเป็นไงครับเมกาเคลเวอร์ฉลาดสุดๆวิธีการนี้ก็ดูจะเวิร์กนะครับจนกระทั่งในโอลิมปิกปี 1996 มีนักกีฬาหญิง 8 คนถูกตรวจพบว่ามีโครโมโซม Y อยู่ในร่างกายปริศนาฟ้าแลบเลยครับทีนี้เพราะว่าร่างกายภายนอกของพวกเธอดูเหมือนผู้หญิงทุกอย่างและไม่เคยผ่านการแปลงเพศใดๆทั้งสิ้นผลปรากฏว่าพวกเธอเป็นกลุ่มอาการต่อต้านแอนโดรเจนหรือก็คือเด็กที่เกิดมาเป็น XY แต่มีปัญหาบกพร่องในการแสดงออกของเพศชายทำให้ร่างกายของเธอแสดงออกว่าเป็นเพศหญิงทั้งหมดอวัยวะเพศเป็นหญิงรูปร่างหน้าตากล้ามเนื้อความแข็งแรงทุกอย่างเป็นหญิงหมดเหลือจะเชื่อครับเหมือนพระเจ้าเห็นว่ามันง่ายไปเลยส่งโจทย์ยากๆมาให้เรานั่งแก้เพราะว่าถ้ายึดหลักการการตรวจโครโมโซมเพศต่อไปก็จะเป็นการริดรอนสิทธิ์ของนักกีฬาที่เป็นโรคต่อต้านแอนโดรเจนอีกทางสหพันธ์กีฬาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหาวิธีใหม่กันต่อจนในปี 2011 ก็ยูเลกาได้วิธีการตรวจใหม่ที่เรียกว่าค่าลิมิตเทสโทสเตอโรนและวิธีนี้ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเพศชายโดยจะไปกระตุ้นให้แสดงลักษณะของความเป็นชายต่
ต่างๆ เช่น ความต้องการทางเพศการสร้างเชื้ออสุจิขนตามส่วนต่างๆของร่างกายรวมไปถึงกล้ามเนื้อและกระดูกสหพันธ์กีฬานานาชาติหรือ IAAF กำหนดเอาไว้ว่าคนที่จะลงแข่งกีฬาประเภทหญิงได้นั้นต้องมีค่าเทสโทสเตอโรนไม่เกิน 10 นาโนโมลต่อลิตรซึ่ง IOC ก็เห็นด้วยแล้วก็นำไปใช้ในโอลิมปิกปี 2012 ในเมื่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นส่วนที่สร้างความแข็งแรงแบบเพศชายดังนั้นตามทฤษฎีคนที่จะแข่งกีฬาประเภทหญิงก็ควรจะมีฮอร์โมนตัวนี้ต่ำกว่าเกณฑ์ใช่ไหมล่ะครับแต่ความซับซ้อนของร่างกายก็สร้างความปวดหัวให้กับสหพันธ์กีฬาทั่วโลกอีกครั้งเมื่อมีนักกีฬาที่มีลักษณะเป็นเพศหญิงทุกอย่างแต่ร่างกายเธอดันสร้างเทสโทสเตอโรนมากกว่าปกติทำให้เธอไม่สามารถเข้าแข่งขันได้สุดท้ายนักกีฬามองว่าไม่แฟร์ก็เลยไปฟ้องศาลกีฬาโลกทำให้ต้องระงับการตรวจเทสโทสเตอโรนไป IAAF ชี้แจงกับศาลกีฬาโลกว่าต้องมีหลักเกณฑ์ทางกายภาพอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่การบอกว่าตัวเองอยากเป็นเพศอะไรแล้วก็ลงแข่งในเพศนั้นๆเพราะอย่างที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีนักกีฬาที่ใช้ข้อได้เปรียบจากการที่ตัวเองเป็นอินเตอร์เซ็กเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าเพศหญิงจริงๆสุดท้ายหลังจากหารือกันก็ได้ข้อสรุปว่ายังคงใช้เกณฑ์เทสโทสเตอโรนลิมิตเหมือนเดิมส่วนนักกีฬาที่มีค่าเทสโทสเตอโรนสูงกว่าปกติก็ต้องเทคยาให้ต่ำกว่าเกณฑ์เอาจากเคสที่ผมเล่าไปเนี่ยมันคือความซับซ้อนของร่างกายบางคนใช่ไหมครับแล้วสำหรับนักกีฬาข้ามเพศล่ะคนที่ตัวเป็นชายแต่จิตใจอยากเป็นหญิงสามารถใช้หลักเทสโทสเตอโรนลิมิตได้ไหมพวกคุณว่าไงกันครับคือถ้าคุณบอกว่าได้เนี่ยมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับเพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์เพิ่มเติมพ่วงมาด้วยในปี 2003 คณะกรรมการการแพทย์ของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลได้กำหนดแนวทางปฏิบัติใหม่สำหรับนักกีฬาแปลงเพศที่จะเข้าร่วมการแข่งขันโดยรายงานระบุเงื่อนไข 3 ข้อในการเข้าร่วมข้อที่ 1 นักกีฬาจะต้องผ่าตัดแปลงเพศรวมไปถึงเปลี่ยนแปลงอวัยวะเพศภายนอกและการผ่าตัดเอาอวัยวะสืบพันธุ์ออกข้อที่ 2 นักกีฬาจะต้องแสดงการรับรองเพศของตนเองตามกฎหมายและข้อสุดท้ายนักกีฬาจะต้องได้รับการบำบัดด้วยฮอร์โมนในช่วงเวลาที่เหมาะสมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันโดยแนะนำให้เป็นเวลา 2 ปีหรือก็คือควบคุมเทสโทสเตอโรนให้ต่ำกว่าเกณฑ์เป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปีในปี 2015 ก็เลยได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาโดยกำหนดว่านักกีฬาหญิงข้ามเพศจะต้องแจ้งเพศของตนและไม่เปลี่ยนแปลงการยืนยันดังกล่าวเป็นเวลาอย่างน้อย 4 ปีต้องแสดงระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยกว่า 10 นาโนโมลต่อลิตรเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปีก่อนเข้าแข่งขันและตลอดระยะเวลาที่มีสิทธิ์แข่งขันแต่ปัจจุบันเนี่ยมันง่ายกว่านั้นเยอะเพราะว่าในปี 2022 คณะกรรมการโอลิมปิกสากลได้ออกกำหนดใหม่โดยระบุว่าหญิงข้ามเพศไม่จำเป็นต้องลดระดับเทสโทสเตอโรนก่อนการแข่งขันอีกต่อไปก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมนในเพศชายที่มีหน้าที่กระตุ้นให้แสดงความเป็นชายเพราะฉะนั้นโลกเราก็จะมี mindset ที่ว่าคนที่มีระดับเทสโทสเตอโรนเยอะเนี่ยจะกลายเป็นคนแข็งแกร่งแต่ปรากฏว่ามันดันมีงานวิจัยใหม่ที่บอกว่าสิ่งที่จำเป็นต่อสมรรถภาพบางด้านในการกีฬาอย่างการสร้างมวลกล้ามเนื้อหรือการใช้พละกำลังให้ถึงขีดสุดนั้นไม่จำเป็นว่าต้องมาจากเทสโทสเตอโรนเป็นหลักแต่มาจากฮอร์โมนการเจริญเติบโตหรือ growth ฮอร์โมนบวกกับฮอร์โมนที่มีโครงสร้างโมเลกุลคล้ายอินซูลินที่เรียกว่า IGF-1 ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะมาทำหน้าที่บางอย่างแทนเทสโทสเตอโรนได้เหมือนกันฉะนั้นการควบคุมเทสโทสเตอโรนเลยอาจจะไม่ได้ส่งผลให้ยุติธรรมมากนะอีกหนึ่งข้ออ้างที่บางองค์กรกีฬายกขึ้นมาเพื่อห้ามไม่ให้เหล่านักกีฬาหญิงข้ามเพศลงแข่งก็คือมีงานวิจัยที่ว่าต่อให้พวกเธอควบคุมระดับเทสโทสเตอโรนแต่ร่างกายของนักกีฬาที่เคยผ่านความเป็นชายมาแล้วก็ยังได้เปรียบเรื่องความแข็งแกร่งหรือปอดที่มีขนาดใหญ่กว่าอยู่ดีฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็ได้ตอบโต้ด้วยงานวิจัยที่ว่าข้ออ้างเนี้ยตอแหลครับเพราะผู้หญิงข้ามเพศจำนวนมากใช้ยายับยั้งเทสโทสเตอโรนและใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ถูกเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงโดยฮอร์โมนนี้จะทำการเปลี่ยนแปลงการจัดสรรไขมันในร่างกายไปตามส่วนต่างๆมีการลดระดับเซลล์เม็ดเลือดขาวให้อยู่ในระดับเดียวกับผู้หญิงตามเพศกำเนิดพูดง่ายๆก็คือร่างกายของพวกเธอเปลี่ยนแปลงไปจนเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนั่นเองเรื่องราวของนักกีฬาหญิงข้ามเพศทำให้กระแสสังคมแบ่งออกเป็น2ฝั่งหนึ่งก็มองว่าในการแข่งขันระดับอาชีพก็ต้องมีความยุติธรรมทำให้ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรออกมาควบคุมความเท่าเทียมทางเพศก็คือการที่ผู้หญิงแข่งกับผู้หญิงส่วนอีกฝั่งที่มองเรื่องสิทธิมนุษยชนก็มองว่าเราไม่ควรไปริดรอนสิทธิ์ในการลงแข่งกีฬาของใครความเท่าเทียมทางเพศก็คือการที่นักกีฬาข้ามเพศลงแข่งกับนักกีฬาหญิงตามเพศกำเนิดในมุมมองของนักกีฬาหญิงก็มีงานวิจัยที่ออกมาบอกว่าพวกเธอก็ไม่ได้กังวลอะไรถ้าต้องลงแข่งร่วมกับนักกี
กีฬาหญิงข้ามเพศในทางกลับกันเคทลินหรือบรูซเจนเนอร์อดีตนักกรีฑาของทีมชาติสหรัฐที่เคยคว้าเหรียญทองทศกรีฑาในโอลิมปิกเกมปี 1976 ซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นผู้หญิงเต็มตัวหลังเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศในปี 2017 ก็ได้ออกมาคัดค้านการที่นักกีฬาหญิงข้ามเพศจะลงแข่งขันกับนักกีฬาหญิงตามเพศกำเนิดแต่ท่ามกลางการถกเถียงกันของทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการจัดเกย์เกมส์ขึ้นซึ่งเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็สามารถเข้าร่วมได้โดยจัดมาทั้งหมด 11 ครั้งทุกๆ 4 ปีได้รับผลตอบรับดีจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงประเทศที่ LGBTQA+ ยังผิดกฎหมายก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของชาว LGBT ในการเปิดเผยการมีตัวตนของตัวเองขึ้นมาสำหรับพวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ